สวัสดีครับทุกคน ผมออฟจากช่อง No People Travel Photo กลับมาครั้งนี้ผมอยู่ที่เมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์นับว่าเป็นประเทศที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเหมือนกันนะจนได้มาทำงานสัมมนาของที่บริษัทและเรามีเวลาเที่ยวก่อนมันทำงาน4 วันเลยถือโอกาสพาทุกคนไปดูกันว่าเมืองหลวงของประเทศไอร์แลนด์มันเป็นยังไงหลังจากลงเครื่องบินแล้วเราก็ไปเช็คอินที่โรงแรม Stay City ในย่าน Christchurch ก่อนเลยและแน่นอนว่าประเทศแถวอังกฤษไอร์แลนด์สกอตแลนด์เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องฝนตกช่ำๆอยู่แล้วเช็คอินเสร็จไม่รอช้าเสียเวลาเที่ยวเราพากันไปที่ Irish Whiskey Museum เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมไอร์แลนด์ไม่ผิดหรอกครับวัฒนธรรมไอร์แลนด์นั้นอัดแน่นไปด้วยการดื่มทั้งร้านเหล้าและเบียร์มีเยอะซะยิ่งกว่า7-Elevenสำหรับ Irish Whiskey Museum แนะนำให้จองล่วงหน้าไปก่อนจริงๆแล้วแทบทุกพิพิธภัณฑ์ควรจะจองมาก่อนเพราะว่าอาจจะเต็มได้นะเหล้า Irish มีชื่อเสียงมากในโลกนักดื่มและมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานพิพิธภัณฑ์นี้มีทั้งการเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆและยังมีให้ชิมเหล้าชนิดต่างๆตอนจบทัวร์ด้วยวิทยากรเล่าประวัติศาสตร์ได้แบบสนุกสนานสอดแทรกอุตลกไว้ตลอดฟังแล้วไม่เบื่อเลยSign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive หลังจากได้ความรู้เรื่องสุราไอร์แลนด์กันไปแล้วเราก็เลยออกไปเดินดูย่านเทมเพลบาร์ที่มีร้านเหล้าที่เรียกว่าผับเยอะมากบนถนนใกล้ๆกับมิวเซียมเองก็มีร้านที่ชื่อว่า The Bank อยู่เป็นที่นิยมมากจนจองโต๊ะไม่ได้เลยแต่ว่าสามารถเดินเข้าไปดูข้างในได้ฟรีตามชื่อก็คือที่ตรงนี้เคยเป็นธนาคารมาก่อนนะครับคำว่าผับที่ใช้เรียกร้านเหล้ามาจากชื่อเต็มๆว่า Public House หรือร้านเหล้าที่เปิดเป็นสาธารณะด้วยความที่อดีตคนไอร์แลนด์ชอบกลั่นเหล้ากินเองแต่มันก็ไม่มีการควบคุมนะทำให้คนกินเหล้าแล้วตาบอดบ้างหยุดหายใจบ้างรัฐบาลเลยแบนการกลั่นเหล้าที่บ้านแต่คนไอร์แลนด์ก็ไม่ยอมไงแอบกันเหล้าเองที่บ้านบางทีก็โดนตำรวจรวบไปจนเวลาผ่านไปการกลั่นเหล้าก็เริ่มปลอดภัยมากขึ้นการกลั่นเหล้าก็ถูกทำให้เสรีการต้มเหล้าถูกกฎหมายทำให้คนไอร์แลนด์เริ่มเอาเหล้าออกมาขายกันเองแบบเปิดเผยทำให้คำว่า Public House หรือสั้นๆว่าผับกลายเป็นชื่อเรียกร้านเหล้านั่นเองผับสวยๆเยอะเลยนะแต่ว่าเทมเพลบาร์ผับเป็นไฮไลท์ของย่านนี้เลยนักท่องเที่ยวเยอะมากคนดับลินก็จะบอกว่าเบียร์ที่นี่แพงเวอร์เลยแนะนำว่าให้ไปกินที่อื่นแต่ถ้าเกิดอยากได้ประสบการณ์ก็ลองเข้าไปกินสักแก้วก็ไม่เป็นไรนะเช้าวันที่2เราเริ่มด้วยการไปหาข้าวกินกันก่อนเราไปตามหาอาหารชื่อดังของไอร์แลนด์กันนะครับThe Stage Door Cafe อยู่ในโซน Temple Bar เหมือนกันนะแต่ตอนเช้าตรงนี้เงียบงันต่างกับตอนกลางคืนมากร้านเล็กๆดูน่ารักคลาสสิกเช้านี้เรากินอาหารเช้าแบบ Irish ที่มีของแปลกอย่าง Blood Pudding รสชาติก็โอเคเลยนะคือผมไม่ได้คาดหวังว่าอาหารจะอร่อยมากแต่ว่ามันเกินความคาดหมายไปมากกินข้าวอิ่มแล้วเราเดินไปขึ้นรถรางที่สถานีเจอร์วิซิวัสเพื่อจะไปที่สถานีรถไฟโคโนลีค่ารถรางอยู่ที่€2ต่อคนต่อเที่ยวสามารถใช้บัตรเครดิตซื้อตั๋วที่ป้ายได้เลย
Cleveland on Hillstar eller Bosars. เราจะขึ้นรถไฟดาร์ทที่ย่อมาจาก Dublin Area Rapid Transit เพื่อไปที่เมืองโฮสเพื่อไปเที่ยวโฮสคลิฟวอล์กกัน เราซื้อตั๋วที่เครื่องในสถานีใช้บัตรเครดิตได้เลยนะครับ ค่ารถอยู่ที่6ยูโรรวมขาไปและกลับ บนรถมีป้ายบอกให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะถ้าเกิดเจอคนอันไทโซเชียลคือเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคมมันผิดตรงไหนอะนั่งรถไฟมาประมาณ30นาทีเราก็จะมาถึงสถานีโฮสกันเลย ออกมาจากสถานีแล้วเลี้ยวซ้ายเดินตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอกับป้ายรถเมล์นะครับให้เราขึ้นรถเมล์สาย H3 เพื่อไปที่ยอดเขา ลงที่ป้ายโฮสต์ซัมมิตแล้วเดินตามผู้คนไปได้เลย การเที่ยวตรงนี้สามารถเดินได้หลายเส้นทาง แต่ทางเนี้ยจะเหนื่อยน้อยที่สุดแล้วเพราะว่าเราจะเดินลงเนินอย่างเดียว เส้นทางเดินก็ให้มุ่งหน้าไปที่เดอะซัมมิตก่อนเลยนะครับ แล้วเดินไปดูเบลลี่ไลท์เฮาส์วิวพอยต์ที่ออกไปทางขวาเล็กน้อย หลังจากนั้นเราเดินไปตามทางที่เลาะริมผาไปได้เลยยาวๆ ใช้เวลาเดินประมาณ 30-45 นาที ก็จะกลับไปเจอเมืองโฮสที่เราขึ้นรถเมล์มานะ Oh, and then the guys here in Scotland. What? ก่อนขึ้นรถไฟกลับเมืองดับลินเราแวะกินข้าวเที่ยงที่ร้าน Aqua Restaurant กันก่อน อาหารทะเลสดมากอร่อยด้วยครับ อันนี้มันเป็น archaeology โบราณคดีอ่ะ อ๋อ พอกลับถึงเมืองดับลินแล้วไปต่อกันที่ National Museum of Ireland พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติไอร์แลนด์เขาไม่อยู่หลายสาขาอยู่นะ ที่มาวันนี้เราอยู่ที่ Kildare Street ที่มีนิทรรศการด้านโบราณคดี สาขาอื่นเนี่ยก็จะมีเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ธรรมชาติหรือชีววิทยาหรือประวัติศาสตร์ทางการอาหารนะครับ ด้านในมีวัตถุโบราณมากมายตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์จนมาถึงยุคศตวรรษที่ 20 และที่สุดยอดมากๆเลยก็คือมันเข้าฟรีนะครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดของนิทรรศการทั้งหมดนั้นก็คืออียิปต์โบราณนี่เองเพราะผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะแน่นอนว่าของจัดแสดงต่างๆนั้นนะถูกขโมยมาโดยนักสำรวจชาวไอริชซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆนะสมัยล่าอาณานิคมนะครับ พ
ความรู้จนสมองเต็มแล้วนะก็ไปทำอะไรเบาสมองกันบ้างเราเดินไปที่แถว George Street Arcade กันแถวนี้เป็นย่านช้อปปิ้งร้านอาหารเยอะเพื่อนๆที่ทำงานเนี่ยเขาอยากกินอาหารเอเชียกันตั้งแต่วันที่2เลยนะก็อยากจะบอกว่าให้เลือกดีๆหน่อยเพราะว่าเขาทำอาหารเอเชียกันให้มั่วมากคือจะให้ดีกินอาหารพื้นเมืองไปเถอะนะครับมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องเดินเยอะนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าดีๆเนี่ยคุ้มค่ามากๆก่อนกลับโรงแรมเราแวะ Happy Bridge นิดนึงยามเย็นเพื่อจะดูสะพานเหล็กคนข้ามที่เก่าที่สุดของดับลินเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่เดินผ่านบ่อยๆนะครับวันนี้เราเริ่มต้นวันด้วยการหาข้าวกินเช่นเคยร้านที่ไปนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะแต่เอาจริงๆแล้วทุกร้านที่ไปก็อร่อยเหมือนกันนะครับกินเสร็จแล้วเรามุ่งหน้าไปที่ Trinity College Dublin กัน Trinity College Dublin เป็นหนึ่งใน7มหาวิทยาลัยโบราณของสหราชอาณาจักรและประเทศไอร์แลนด์และเขาเปิดทำการมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1592นะครับเกิน400ปีมาแล้วนะนักท่องเที่ยวแห่มาที่นี่กันเพราะนิทรรศการ Book of Kells หนังสือภาพวาดที่ถูกทำขึ้นมาในช่วงปีค.ศ. 800นะครับ Book of Kells รวบรวมภาพวาดทางศาสนาคริสต์ที่มีสีสันสวยงามลวดลายเป็นศิลปะแบบเซลติกที่มีความซับซ้อนเยอะมากนะครับในห้องนิทรรศการมีภาพวาดที่วาดไว้บนหนังลูกวัวนะครับที่เขาขยายไว้ให้ดูง่ายๆนะแต่ว่าก็ยังมีเล่มดั้งเดิมที่ท้ายห้องให้ได้ดูอีกด้วยแต่ว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายภาพนะครับหนังสือจริงๆเนี่ยเล่มมันประมาณเท่าคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเท่านั้นเองนะแต่ภาพวาดละเอียดมากเลยนะครับหลังจากนี้ทางเดินจะพาเราไปที่ห้องสมุดลองรูมห้องสมุดสมัยศตวรรษที่18ตอนนี้เขาเอาหนังสือออกไปเกือบหมดแล้วนะครับเพื่อจะทำนุบำรุงหนังสือเหล่านั้นแต่เขาก็เหลือหนังสือเก็บไว้ที่4ชั้นแรกของในห้องนี้นะครับเพื่อให้เห็นถึงภาพในอดีตนะครับว่ามันเป็นยังไงระหว่างที่ชื่นชมความสวยงามอยู่นะครับสัญญาณไฟไหม้ก็ดังขึ้นมานะครับทำเอานักท่องเที่ยวเนี่ยทำตัวไม่ถูกกันเลยนะดันมาซ้อมหนีไฟกันตอนนี้พอดีห้องสมุดเนี่ยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นที่ถ่ายทำฉากหนึ่งในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็สวยเหมือนในหนังจริงๆนะบัตรเข้าชมนิทรรศการเนี่ยเขารวม Book of Kells Experience ไว้ด้วยซึ่งเป็นประสบการณ์แสงสีเสียงที่เล่าถึงประวัติของหนังสือเล่มนี้รวมไปถึงประวัติศาสตร์การก่อสร้างห้องสมุดของ Trinity College ด้วยนะครับดูได้เพลินๆนะสวยดีนะครับ Texts in a similar style were produced in monasteries influenced by the Irish Church across Europe. But the Book of Kells is seen as the finest example of them all.ไปกันต่อที่ National Gallery of Ireland ที่อยู่ข้างๆกับมหาวิทยาลัยนี่เองที่นี่เข้าชมฟรีเหมือนกันและมีภาพวาดของศิลปินชาวยุโรปชื่อดังอยู่เยอะ
ที่รู้จักกันทั่วไปเลยก็คือคลอดโมเน่ศิลปิน Impressionism ชาวฝรั่งเศสในนี้มีอยู่รูปเดียวนะครับที่หาเจอนะแล้วก็แนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นภาพของไมเคิลแองเจโลศิลปินบาโรกชาวอิตาเลียนระดับเทพเจ้านะครับระหว่างเดินกลับโรงแรมของเราที่ไคลเชิร์ชได้เดินผ่านดับลินแคสเซิลไปดูที่สวนใกล้ๆนิดหน่อยนะครับไม่ไกลก็คือมหาวิหารเซนต์แพทริกหรือเซนต์แพทริกคาธีดรัลวันไหนที่แดดออกแบบนี้คนดับลินก็จะออกมาเดินมานอนตากแดดกันแน่นอนเพราะว่าที่นี่ฟ้าครึ้มเป็นส่วนใหญ่พักผ่อนที่โรงแรมสักครู่เพราะใกล้เวลาที่จองทัวร์โรงงานเบียร์กินเนส Storehouse เอาไว้เราก็เริ่มออกเดินกันนะครับแอลกอฮอลิกดิสนีย์แลนด์ด้านในโรงงานถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกินเนสและมีพูดถึงกรรมวิธีการทำเบียร์ด้วยนะครับนิทรรศการทั้งหมดเนี่ยจัดแสดงไว้ในอาคาร 7 ชั้นและชั้นบนสุดเนี่ยเป็น Gravity Bar ให้ใช้คูปองกินเบียร์ได้1 แก้วที่มากับตั๋วที่จองไว้This room is called the Velvet Chamber. In here, you learn how to. คนยังสามารถเอารูปตัวเองปริ้นลงบนฟองเบียร์ได้ด้วยนะมาถึงแล้ว Gravity Bar ชั้นบนวิวสวยเบียร์ก็อร่อยทุกคนพูดเหมือนกันว่ากินเบียร์กินเนสที่ไอร์แลนด์อร่อยกว่ากินที่อื่นจะจริงไม่จริงเนี่ยอาจจะต้องพิสูจน์กันเองนะครับเขาก็พูดจริงนะฟองเบียร์นุ่มมากรสชาติก็ลื่นคอมันดีกว่าที่อื่นจริงๆนะครับกินเบียร์ไป1 พายอารมณ์มันเริ่มได้ก็เลยรีบไปต่อร้านอาหาร The Church นะครับที่จองไว้ก่อนหน้านี้วันก่อนเดินผ่าน The Bank วันนี้กินข้าว The Church พรุ่งนี้น่าจะได้ไป The Police Station นะที่นี่เคยเป็นโบสถ์จริงๆนะครับไม่ได้เมคขึ้นมานะและยังเคยเป็นสถานที่แต่งงานของ Arthur Guinness ด้วยนะครับใครดู House of Guinness แล้วบ้างก็น่าจะรู้จักดีว่าคนนี้เป็นใครแก้ว2ตามมาแล้วติดๆนะครับ พ
แก้ว 3 เรามาต่อกันที่ผับโบราณในสมัยวิกตอเรียนยุครุ่งเรืองของเหล้าไอริชนะครับที่นี่มีชื่อว่า The Palace Bar มีอายุมากกว่า 200 ปีแล้วตอนนี้เริ่มเดินไม่ตรงแล้วแต่ก็ยังต้องไปเที่ยวอีกผับโบราณอายุกว่า800 ปีที่อยู่ใกล้กับโรงแรมเราเลยนะนอกจากจะมีอายุเกิน800 ปีแล้วยังเป็นผับที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไอร์แลนด์อีกด้วยนะครับและที่นี่มีชื่อว่า The Brazen Head แก้วที่ 4 จะส่งเราเข้านอนแล้วนะครับดนตรีที่นี่ก็ยังชวนหลับอีกต่างหากนะ เสียงไซเรนเมื่อสักครู่ไม่ใช่รถตำรวจที่จะมาจับเราแต่อย่างใดนะครับเช้านี้ก็ยังอยู่ดีนะครับปวดหัวเล็กน้อยจากการดื่มเมื่อคืนวันนี้เราว่างวันสุดท้ายแล้วก่อนเริ่มงานวันถัดไปแต่มาถึงตรงนี้คิดว่าก็ได้เที่ยวเมืองดับลินไปพอสมควรแล้วนะครับวันนี้เราย้ายโรงแรมไปที่ทำงานจัดไว้ให้นะครับชื่อว่า Ivy Gardens Hotel ตรงนี้เคยเป็นของตระกูลกินเนสด้วยนะครับใกล้ๆกันมีถนนกราฟตันถนนช้อปปิ้งกลางเมืองและห้างเก่า Stevens Green Shopping Centerและข้างๆคือสวนเซนต์สตีเฟนส์กรีนสวนขนาดพอสมควรบรรยากาศดีโดยเฉพาะในวันที่แดดออกให้คนดับลินออกจากบ้านกันนะครับข้างๆโรงแรมเราคือสวนในชื่อเดียวกันก็คือ Ivy Gardens ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับย่านการค้าเลยแต่ที่นี่มันเงียบสงบมากนะครับเดินมาก็ได้บรรยากาศดีๆนะคืนสุดท้ายก็ยังดื่มต่อไปนะครับบาร์แห่งนี้เป็นโลเคชั่นถ่ายหนังเรื่อง PS I Love You ที่นางเอกในเรื่องมาเที่ยวบ่อยๆนะถ้าใครอยากดูดนตรีต้องซื้อบัตรค่าเข้าด้วยนะครับไม่งั้นก็นั่งดื่มธรรมดาที่บาร์ได้เหมือนกันตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับดับลินเป็นเมืองที่สนุกกว่าที่คิดไว้มากจริงๆมีเวลาสัก 3-4 วันเนี่ยถือว่ากำลังดีเลยนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะครับดูแล้วถ้าเกิดชอบใจเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนผับที่สุดท้ายที่นั่งอยู่เนี่ยก็คือ Cassidy's off Camden Street of No People Travel Photo ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย